วิทยาศาสตร์ไม่ได้เป็นสิ่งเลวร้ายแต่อยู่ที่คนจะนำมันไปใช้อย่างไรในช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่2ฮิตเลอร์ยังคงมั่นใจที่นาซีจะพลิกเกมแห่งสงครามมาเป็นฝ่ายกำชัยชนะได้ในท้ายที่สุดโดยอาวุธลับเทคโนโลยีสูงซึ่งสร้างโดยนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งกาจที่สุดของเยอรมนีเพื่อสร้างคลังแสงแห่งความน่ากลัวอาวุธทำลายล้างสูงชนิดใหม่ยานอวกาศข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่ดูเหมือนจะล่องหนได้รังสีมรณะที่มองไม่เห็นพุ่งเข้าทำลายเป้าหมายจรวดจานบินหรือแม้แต่ระเบิดปรมาณูหากทุกอย่างเป็นไปตามแผนสงครามจะสิ้นสุดลงและอาณาจักรร้ายที่3ได้รับชัยชนะและจะครองโลกไปเป็นเวลาอีก1,000 ปีการฉลองชัยชนะที่อาจเกิดขึ้นเมื่อนาซีได้ชัยเที่ยวบินไปนิวยอร์กของฮิตเลอร์ถูกคุ้มกันโดยเครื่องบินไอพ่นความเร็วเหนือเสียงและเฉลิมฉลองกับชัยชนะของเยอรมันเช่นเดียวกับที่ฝรั่งเศสพิธีแห่งประวัติศาสตร์ที่ได้ต้อนรับนาซีโดยเทพีเสรีภาพนิวยอร์กอยู่ในซากปรักหักพังที่เหลือเพียงพื้นที่ของพาเหรดสำหรับชัยชนะไปยังวอลล์สตรีทมันเป็นฝันร้ายที่สุดของการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2หากเทคโนโลยีลับทั้งหลายได้ถูกนำมาใช้ได้ทันเวลาแต่สุดท้ายสงครามก็สิ้นสุดลงหมดโอกาสในการพิชิตโลกของฮิตเลอร์และเทคโนโลยีทั้งหลายก็กลายเป็นความลับที่อยู่เบื้องหลังความยิ่งใหญ่ของกองทัพนาซีรู้ไว้ใช่ว่าในคลิปนี้ครับเราจะทอดประวัติศาสตร์เพื่อเรียนรู้ว่านักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันก้าวกระโดดไปไกลได้อย่างไรเบื้องหลังอาวุธมหัศจรรย์เหล่านี้คืออะไรและวิทยาศาสตร์ที่ทำให้อดอล์ฟ ฮิตเลอร์เกือบไปถึงจุดสุดยอดแห่งชัยชนะนั้นมีอะไรกันบ้างเรื่องราวจะเป็นอย่างไรและมีอะไรบ้างนั้นรู้ไว้ใช่ว่าจะพาไปชมครับกับวิทยาศาสตร์ลับของฮิตเลอร์การพัฒนาวิทยาศาสตร์ในเยอรมนีในช่วงแรกของสงครามโลกครั้งที่2การโจมตีแบบสายฟ้าแลบของฮิตเลอร์เกิดขึ้นทั่วยุโรปฝ่ายตรงข้ามทำอะไรไม่ถูกแต่เพียงตั้งรับและถอยร่นโดยไม่อาจต้านทานความเหนือกว่าของกองทัพเยอรมันได้ทั้งในด้านประสิทธิภาพของกลยุทธ์และเทคโนโลยีเยอรมนีเป็นชาติสมัยใหม่ชาติแรกที่ลงทุนอย่างมากมายเพื่อให้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นทางสู่ความยิ่งใหญ่ที่รวดเร็วนักฟิสิกส์นักเคมีและนักวิทยาศาสตร์อื่นๆได้รับทุนจากนาซีอย่างเต็มที่รวมทั้งอุปกรณ์สนับสนุนที่ทันสมัยที่สุดผลที่ได้ก็คือเยอรมันพัฒนาเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีสูงจากนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรที่ยอดเยี่ยมหลายพันคนจนดูเหมือนประเทศอื่นๆทั่วโลกเป็นประเทศที่ล้าหลังฮิตเลอร์นั้นรู้สึกถึงความเป็นผู้นำด้วยนักวิทยาศาสตร์แนวหน้าอย่างซูเปอร์สตาร์วิทยาศาสตร์จรวดเวอร์เนอร์วอนบราวน์นักคณิตศาสตร์วิศวกรและนักฟิสิกส์ไอรีนเบรดวิศวกรการบินและอวกาศออยเกนเซนกาหรือแม้แต่นักฟิสิกส์นิวเคลียร์รางวัลโนเบลเวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์กวิทยาศาสตร์นั้นไม่ใช่สิ่งที่ผิดมันขึ้นอยู่กับคนที่นำมันไปใช้ต่างหากและในปี 1934 เมื่อฮิตเลอร์ได้ขึ้นสู่อำนาจเขาได้สั่งให้เปิดห้องปฏิบัติการลับทั่วเยอรมนีหนึ่งในนั้นอยู่ที่เมืองชายฝั่งทะเลบอลติกอันเงียบสงบของพีเดเมนเดและสั่งการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์อันตรายที่สุดที่โลกไม่เคยเห็นออกมามากมาย The V2 ปี 1943 พรรคสังคมนิยมแห่งชาติของเยอรมนีออกประกาศถึงการใช้อาวุธล้างแค้น V1 และมีการวางแผนถึง V2 ด้วยจากห้องปฏิบัติการลับของนาซีที่พีเดเมนเดวิศวกรผู้ให้กำเนิดยุคอวกาศนักฟิสิกส์หนุ่มดร.วอร์เนอร์วอนบราวน์และจรวด A4 ของเขาในที่สุดมันจะได้ชื่อ V2 V2 อาวุธล้างแค้นของเวอร์เนอร์วอนบราวน์มันเป็นลูกระเบิดขนาดใหญ่ที่จะหล่นลงที่ไหนสักแห่งในอังกฤษแต่นั่นไม่เป็นความจริงในฐานะนักวิทยาศาสตร์เขากำลังพัฒนาระบบแอโรไดนามิกขุมพลังแรงขับเคลื่อนและระบบทำความเย็นทุกสิ่งนั้นนำเขาไปสู่อวกาศอีกก้าวหนึ่งจุดมุ่งหมายของเขาคือต้องการเห็นมนุษย์ในอวกาศมันเป็นความหลงไหลในความคิดทางวิศวกรรมและเป็นสิ่งที่ผลักดันเขาในที่สุดวอนบราวน์และทีมของเขาก็ได้ให้กำเนิดเป็นครั้งแรกของโลกขีปนาวุธพิสัยไกลที่โต้ตอบไม่ได้
จรวด V2 ในเดือนกันยายนปี 1944 ชาวเยอรมันก็เริ่มโจมตีด้วย V2 ซึ่งขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงเหลวซึ่งเหนือกว่าจรวดขับดันด้วยดินปืนแบบเดิมที่ใช้กันมานานหลายศตวรรษในยุคใหม่นี้เป็นชาวเยอรมันที่ได้สร้างจรวดเชื้อเพลิงเหลวและนำไปใช้ทางการทหารในมุมมองของผู้สร้างฟอนบราวน์มุ่งเป้าไปที่วิทยาศาสตร์มากกว่าการชนะสงครามสิ่งสำคัญสำหรับเขาคือการแก้ปัญหาทางอากาศพลศาสตร์การควบคุมการเผาผลาญเชื้อเพลิงขีปนาวุธไม่ได้เป็นอาวุธแต่เป็นหนทางไปสู่อวกาศสำหรับเขาและในที่สุดเทคโนโลยีนี้ก็ได้ถูกพัฒนาต่อเมื่อสงครามสิ้นสุดลงหลังได้ใช้ V2 ไม่นานปณิธานของนักวิทยาศาสตร์ที่สร้างมันก็เป็นความจริงในปี 1976 มันได้นำมนุษยชาติขึ้นไปเหยียบดวงจันทร์เป็นครั้งแรก The Typhoon ปี 1944 เครื่องบินรบของสหรัฐได้โจมตีขบวนรถของนาซีรถบรรทุกที่บรรทุกอาวุธมหัศจรรย์ชิ้นเดียวที่อาจพลิกความได้เปรียบทางอากาศของเยอรมัน The Typhoon ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานจากพื้นสู่อากาศระบบแรกของโลกออกแบบมาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของนาซีในการโจมตีเครื่องบินทิ้งระเบิดของสัมพันธมิตรเป็นสิ่งที่เยอรมนีอาจเป็นฝ่ายได้เปรียบหากในปี 1943 มีการตัดสินใจทุ่มเททรัพยากรในการพัฒนาการป้องกันน่านฟ้าเพื่อจัดการกับเครื่องบินทิ้งระเบิดที่บินเข้ามาแทนที่จะไปทุ่มเทให้กับโครงการ V2 เพื่อโจมตีเกาะอังกฤษระบบป้องกันทางอากาศที่มีประสิทธิภาพจะทำให้เยอรมันปลอดภัยจากการบุกของสัมพันธมิตรเนื่องจากไม่สามารถควบคุมน่านฟ้าก่อนการบุกตามยุทธวิธีได้การทดสอบภาคสนามครั้งแรกของไทฟูนคือสถานีที่ 4 ในเพเนมุนเดปี 1944 มันเป็นการปฏิวัติและลดความสิ้นเปลืองโดยท่อเหล็กธรรมดายาวประมาณ 6 ฟุตอัดแน่นไปด้วยส่วนผสมของกรดไนตริกและเชื้อเพลิงสังเคราะห์มันสามารถเดินทางได้ไกลกว่า 6 ไมล์ในเวลาเพียง 14 วินาที มีการวางแผนการผลิตไว้มากกว่า 1 ล้านลูกในปี 1945 แต่นั่นก็ไม่ได้เกิดขึ้นการเมืองของพรรคนาซีในการจัดสรรทรัพยากรเพื่อชนะสงครามมีความสงสัยมากเกินไปในโครงการและตัดสินใจพลาดที่ไม่ได้สานต่อโครงการไทฟูนและในที่สุดสัมพันธมิตรก็สามารถครองท้องฟ้าเหนือเยอรมันได้ War Machine เอกสารลับของนาซีเปิดเผยเครื่องจักรสงครามที่ล้ำสมัยที่ยากจะเชื่อว่ามันเกิดขึ้นในช่วงเวลาปู่ย่าตายายของเราประวัติศาสตร์การบินโดยเครื่องยนต์เพิ่งจะมีอายุเพียงกว่า 30 ปีเมื่อฮิตเลอร์มีอำนาจราโด 234 เครื่องบินทิ้งระเบิดเทอร์โบเจ็ตลำแรกของโลกเครื่องบินเจ็ตที่ทันสมัยที่สุดในขณะนั้นมันใช้เครื่องยนต์ยุงเกอร์ยูโม่004 เทอร์โบเจ็ตเป็นเครื่องบินที่เบาคล่องตัวบำรุงรักษาง่ายบรรทุกได้มากแต่ก็ผลิตออกมาเพียงจำนวนน้อยและสิ่งมหัศจรรย์ของอเล็กซานเดอร์ลิปิดผู้ออกแบบเครื่องร่อนแบบเดลต้าวิงในช่วงทศวรรษที่ 1930 จนนำไปสู่การเปิดตัวของเครื่องสกัดกั้นที่ขับเคลื่อนด้วยจรวด Maxwell Smith ME-163 Comet และเป็นที่รู้จักกันอย่างดีกับ ME-262 เครื่องบินขับไล่ไอพ่นที่ออกปฏิบัติการลำแรกของโลกมันทำความเร็วสูงสุดได้เร็วกว่าเครื่องบินของสัมพันธมิตรถึง 100 ไมล์ต่อชั่วโมงยังมีการออกแบบเครื่องบินที่บินขึ้นในแนวดิ่งที่สามารถบินขึ้นไปได้ในแนวตั้งแบบจรวดเพื่อโจมตีฝูงบินอเมริกันและไม่ต้องปรับเปลี่ยนปีกให้กลายเป็นเครื่องบินรบเครื่องบินเจ็ตแบบหมุนของ Ford-Wolf โดยจรวดเชื้อเพลิงเหลวที่ปลายใบพัดทั้ง 3ออกแบบให้บินขึ้นในแนวดิ่งแล้วบินได้เหมือนเครื่องบินธรรมดาแต่การบินในแนวดิ่งที่น่าทึ่งที่สุดของอาวุธทั้งหมดถูกซ่อนอยู่ในความลับที่แขวนไว้ที่เพเนมุนเดนาซี UFO บทความในนิตยสารข่าวเยอรมัน The Spiegel เปิดเผยความลับในภายหลังการผลิตอากาศยานรูปร่างเหมือนจานกลมเส้นผ่านศูนย์กลางเกือบ 50 ฟุตขับเคลื่อนด้วย Impulse Jet 3 ตัวบนโรเตอร์ภายในลำตัว UFO นี้ไม่เคยถูกสร้างขึ้นแต่มีเงื่อนงำเพิ่มเติมเกี่ยวกับจานบินที่ปราสาทในอัปเปอร์ของออสเตรียยอร์ช ชูฮาเบอร์เกอร์เล่าถึงแนวคิดของปู่ของเขาสำหรับระบบขับเคลื่อน UFO สู่ความเป็นจริงช่วงต้นทศวรรษที่ 1930 วิกเตอร์ ชาลเบอร์เกอร์ซึ่งกับความสามารถในการว่ายน้ำของปลาที่ทวนกระแสน้ำสิ่งประดิษฐ์คล้ายใบพัดลูกจาน
โดยใช้หลักการการเปลี่ยนแปลงของสสารและการไหลของพลังงานเพื่อสร้างเครื่องยนต์ไร้เชื้อเพลิงพลังธรรมชาติที่เกิดจากน้ำหมุนวนหรืออากาศแรงบันดาลใจจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินี้เขาประดิษฐ์เครื่องยนต์พลังสูญญากาศที่ทำงานเงียบเพื่อสร้างแรงขับโดยไม่ต้องเผาไหม้วิกเตอร์ ชาลเบอร์เกอร์บอกว่านี่เป็นการพัฒนาระบบขับเคลื่อนและมันไม่ใช่อาวุธอย่างแน่นอน The Secret Weapon ท่ามกลางการติดต่อลับสุดยอดระหว่างเจ้าหน้าที่นาซีกับกองทัพอากาศของเยอรมันพันเอกชรูเตอร์สตรานมีแนวทางเกี่ยวกับอาวุธมหัศจรรย์ที่ลือกันว่ามีอำนาจในการทำลายรักษาและแม้แต่ช่วยหาน้ำมันผู้พันเล่าข้อเสนอที่ทะเยอทะยานต่อกองทัพในช่วงสิ้นหวังสุดท้ายของอาณาจักรร้ายที่ 3และหน่วย SS ตัดสินใจที่จะสนับสนุนโครงการที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องนิยายวิทยาศาสตร์ของเขาอาวุธมหัศจรรย์ที่สามารถเจาะทะลุเกราะที่หนาที่สุดหรือสอยเครื่องบินฆ่าศึกให้ร่วงลงมาจากท้องฟ้าการทดสอบจะดำเนินการในสถานที่ลับการขนย้ายอุปกรณ์ทำในเวลากลางคืนจึงไม่มีใครถูกแจ้งเตือนถึงปฏิบัติการลับนี้ในลังอุปกรณ์บรรจุโลหะมีค่าและไกเกอร์เคาน์เตอร์เพื่อวัดรังสีรุ่งอรุณเดือนมีนาคมปี 1944 ผู้พันออกเดินทางไปยังพื้นที่ทดสอบหากอาวุธใช้งานได้เขาจะได้รับการสนับสนุนทางการเงินอย่างไม่จำกัดผู้พันชรูเตอร์สตรานเป็นชายคนเดียวที่ทราบรายละเอียดการทดสอบที่แน่นอนณเมืองหินกลางป่าในใจกลางภูเขาเอกสารไม่ได้เปิดเผยความลับของสิ่งที่ดูเหมือนอุปกรณ์เครื่องยิงรังสีที่มองไม่เห็นผู้พันสตรานได้คิดค้นลำแสงเอ็กซเรย์โดยใช้ความรู้ทางเทคนิคที่มีในเวลานั้นอาจดูเหมือนอยู่ในภาวะขาดแคลนจากสงครามแต่นักวิทยาศาสตร์นาซียังคงสามารถเข้าถึงโลหะมีค่าและเครื่องมือวัดได้ซึ่งขณะนั้นหาได้ยากมากการทดลองอ้างว่าอาวุธยิงรังสีออกมาที่สามารถตรวจจับได้ไกลถึง 25 ไมล์หน่วย SS และผู้พันสตรานประสบความสำเร็จแต่แล้วไฟล์ก็ถูกปิดอย่างลึกลับหน่วยพิเศษถูกยกเลิกในเดือนตุลาคมปี 1944 โดยหาคำอธิบายไม่ได้จนทุกวันนี้มันจึงเต็มไปด้วยความลับวิทยาการของฮิตเลอร์ที่กล่อมพรมแดนระหว่างข้อเท็จจริงและนิยายการแข่งขันที่จะชี้ขาดผลของสงครามใครจะเป็นคนแรกที่สร้างระเบิดปรมาณูอะตอมิกบอมปี 1943 นักวิทยาศาสตร์ยังคงทำงานต่อไปที่เมืองลับแลบนทะเลบอลติกกระแสของสงครามยังคงพลิกผันต่อจักรวรรดิร้ายที่ 3ทางทิศตะวันออกกองทัพเยอรมันหันหลังกลับจากสตาลินกราดการบุกรัสเซียของฮิตเลอร์ประสบความล้มเหลวและด้านตะวันตกนักบินอังกฤษได้บันทึกภาพถ่ายทางอากาศชุดแรกของโรงงานพิเนมุนเดและฐานปล่อยจรวดเครื่องบินทิ้งระเบิดของอังกฤษโจมตีกลุ่มอาคารมีเป้าหมายอยู่ที่อาคารที่พักนักวิทยาศาสตร์และวิศวกรของฮิตเลอร์หลายร้อยคนเสียชีวิตการผลิตของพิเนมุนเดถูกย้ายไปยังป้อมปราการใต้ดินบนภูเขาห่างไกลปลอดภัยจากการทิ้งระเบิดของสัมพันธมิตรที่สตุตการ์ดเยอรมนีปี 1944 นาซีวางแผนอาวุธขั้นสุดยอดเพื่อเอาชนะสงครามด้วยระเบิดปรมาณูทีมนักวิทยาศาสตร์ชาวเยอรมันพยายามที่จะไขความลับของนิวเคลียร์ฟิชชันสู่การผลิตพลังงานไฟฟ้าทางออกไปครึ่งโลกนักฟิสิกส์ที่ลอสอาลามอสนิวเม็กซิโกกำลังทำภารกิจเดียวกันโดยใช้ยูเรเนียมธาตุกัมมันตภาพรังสีของอเมริกาตะวันตกเพื่อสร้างอาวุธนิวเคลียร์ลูกแรกของโลกแต่เยอรมันมีอัจฉริยภาพด้านปรมาณูเป็นของตัวเองเวอร์เนอร์ไฮเซนเบิร์กผู้ได้รับรางวัลโนเบลไฮเซนเบิร์กและทีมของเขาเรียกตัวเองว่าสโมสรยูเรเนียมในช่วงต้นปี 1945 ทั้งกองทัพสหรัฐทั้งนักวิจัยไม่ได้ทราบอะไรเกี่ยวกับสถานะของความสามารถทางนิวเคลียร์ในเยอรมนีการปฏิบัติการโดยชื่อรหัสเป็นโครงการลับของสหรัฐถูกกำหนดขึ้นเพื่อค้นหาว่ามีโครงการระเบิดปรมาณูของเยอรมันอยู่หรือไม่นอกเมืองสตุตการ์ดใต้ปราสาทในไฮเกอร์ล็อกเจ้าหน้าที่ค้นพบเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูในห้องใต้ดินและก้อนยูเรเนียมที่ซ่อนอยู่ในทุ่งใกล้เคียงพวกเขานำหลักฐานกลับไปที่สหรัฐอเมริกาเพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติมเดือนก่อนหน้านี้ที่ปราสาทยุคกลางเดียวกันนี้การขนส่งน้ำมวลหนักส่วนประกอบสำคัญของพลังงานนิวเคลียร์
มาถึงที่นี่อย่างลับๆจากนอร์เวย์ที่ถูกยึดครองโดยนาซีแม้จะมีความพยายามอย่างกล้าหาญจากนอร์เวย์ในการต้านทานที่จะป้องกันไม่ให้มันไปถึงมือเยอรมันรหัสลับเปิดเผยจำนวนดิวเทเรียมในแต่ละถังดิวเทเรียมเป็นไอโซโทปของไฮโดรเจนน้ำจะหนักขึ้นประมาณ 10%พวกนาซีวางแผนที่จะรวบรวมการขนส่งน้ำมวลหนักกับยูเรเนียมเพื่อเริ่มต้นยุคนิวเคลียร์ในทุกๆด้านจากเทคโนโลยีล่องหนสู่พลังงานนิวเคลียร์ฮิตเลอร์ผลักดันความสำเร็จทางวิทยาศาสตร์ที่จะขับเคลื่อนความฝันของนาซีต่อโลกอาณาจักรเยอรมันที่ยาวนานนับพันปีที่ซึ่งมีระบบรถไฟขนาดใหญ่เชื่อมต่อกันศูนย์กลางอำนาจรัฐจากไซบีเรียถึงมอสโกปารีสและเบอร์ลินเมืองหลวงจะถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเยอรมนีศูนย์กลางเทคโนโลยีขั้นสูงที่โดดเด่นของระเบียบโลกใหม่แต่เมื่อถึงเดือนมีนาคมปี 1945 ความฝันก็จางหายไปอย่างรวดเร็วและฮิตเลอร์ก็กำลังหมดหวังเมื่อกองกำลังพันธมิตรประชิดเยอรมนีมีเพียงอาวุธมหัศจรรย์เท่านั้นที่สามารถช่วยอาณาจักรร้ายที่ 3 ได้แต่ที่ Trinity Site ทะเลทรายในนิวเม็กซิโกอเมริกาเป็นผู้พิสูจน์พลังของระเบิดปรมาณูได้ก่อนความฝันของอาณาจักรเยอรมันพันปีจึงจบสิ้นเพียงเท่านี้ปี 1945ในที่สุดความฝันของนาซีก็ถูกทำลายลงโดยระเบิดของสัมพันธมิตรผลของสงครามอาจแตกต่างกันมากหากโครงการลับทั้งหลายของเยอรมันได้ถูกสนับสนุนและนำมาใช้งานจริงการบุกของสัมพันธมิตรในปี 1944 จะเกิดปัญหาอย่างมากการบุกอาจเลื่อนออกไปจนถึงปี 1945 และเป็นไปได้ว่าสงครามจะสิ้นสุดลงพร้อมกับระเบิดปรมาณูลูกแรกที่ถูกทิ้งที่เยอรมนีแทนที่จะเป็นที่ญี่ปุ่นเทคโนโลยีลับของนาซีได้ตกทอดมาให้เราได้เห็นกันในภายหลังอัจฉริยะด้านจรวดเวอร์เนอร์ วอน บราวน์ทำให้อเมริกาชนะการแข่งขันในอวกาศและทำให้มนุษย์ขึ้นไปเหยียบบนดวงจันทร์ได้สำเร็จกองทัพอากาศสหรัฐทำการทดสอบปีกบินแบบที่มีความคล้ายคลึงกับเครื่องจักรในฝันของนาซีโดยความน่าทึ่งที่มันถูกออกแบบไว้เมื่อกว่า 80 ปีมาแล้วกระสวยอวกาศและเครื่องยนต์จรวดสมัยใหม่ยังคงใช้หลักการการออกแบบบนพื้นฐานของวอน บราวน์กับจรวด V2 X-15 ที่ขับเคลื่อนด้วยจรวดความเร็วสูงยังคงรักษาสถิติโลกสำหรับเครื่องที่มีนักบินโดยความเร็วที่เร็วที่สุดเท่าที่เคยมีมาเยอรมนีมีวิทยาศาสตร์ที่มีพรสวรรค์ที่สุดแต่ความล้มเหลวโดยการนำของฮิตเลอร์เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าสิ่งต่างๆนั้นล้วนมี2 ด้านเสมอและวิทยาศาสตร์ก็เช่นกันเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องราววิทยาการลับของนาซีที่เราได้รวบรวมมาเล่าให้แฟนๆพอเทคโนโลยีแนวประวัติศาสตร์สงครามหากคุณผู้ชมได้ชมถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้ติดตามกันก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับหากมีข้อเสนอแนะใดๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ